คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงคำสั่ง2คำสั่งนี้ว่ามันให้ผลแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็มีข้อควรระวังยังไงเคสไหนควรจะใช้ remove column เคสไหนควรจะใช้ remove other column การลบคอลัมน์ใน Query นะครับสามารถทำได้2วิธีก็คือการ remove column กับการ remove other column คำสั่งของมันนะครับจะมีอยู่ที่2จุดนะครับก็คือจุดแรกก็คือที่ Home แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับจะมี remove column แล้วถ้ากดลงไปก็จะเห็นว่ามันจะมี2คำสั่งย่อยก็คือ remove column และ remove other column นะครับอันนี้เป็นจุดแรกจุดที่2ก็คือที่คอลัมน์นะครับสามารถคลิกขวาแล้วก็ดูคำสั่งที่ตรงนี้ได้ว่าจะมีคำสั่ง remove column และก็ remove other column การ remove column นะครับสมมุติว่าผมต้องการลบคอลัมน์ price ผมจะไปที่ home นะครับแล้วก็ไปที่ remove column เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเป็นการ remove column หรืออีกจุดหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือคลิกขวาตรงนี้ครับแล้วก็กด remove ตรงนี้ได้เลยผมจะลองกดตรงนี้นะครับ remove column price ผลที่เกิดขึ้นก็คือ column price มันจะหายไปแล้วก็จะเกิด apply step ขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีก1 step ตรงนี้นะครับชื่อ step คือ remove column เราเข้าไปดูที่ mcode กันนิดหนึ่งนะครับผมไปที่ view แล้วก็ advanced editor เมื่อสักครู่เรา remove column price นะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีคำสั่ง table remove column แล้วก็อ้างอิงคอลัมน์ชื่อ price ตรงนี้นะครับทีนี้เรากลับไปที่ query กันก่อนผมกด cancel ตรงนี้นะครับผมจะลองลบอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับก็คือคอลัมน์ quantity ผมคลิกขวาแล้วก็ผม remove คอลัมน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรากลับเข้าไปดูใน Advanced Editor สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีคอลัมน์ Quantity โผล่ขึ้นมาตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีก1คอลัมน์นะครับผมกดออกไปก่อนนะครับ Cancel ตรงนี้นะครับซึ่ง mcode ตรงนี้นะครับเราสามารถดูได้จาก Formula Bar ตรงนี้ด้วยนะครับว่าตอนนี้มันมีคำสั่ง Table Remove Column แล้วมัน remove column price แล้วก็ quantity ออกไปแล้วนะครับ ผมจะลบสเต็ป remove column ตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะลบหลายๆคอลัมน์พร้อมกันนะครับเราสามารถทำได้โดยเลือกคอลัมน์นะครับแล้วก็กด Control แล้วก็เลือกอีก1คอลัมน์หรือกรณีถ้าเป็นคอลัมน์ติดกันสมมุติว่าเป็นเกรด Quantity และ Price แบบนี้นะครับผมสามารถเลือกคอลัมน์เกรดแล้วก็ผมกดปุ่ม Shift นะครับแล้วก็เลือกคอลัมน์ Price แบบนี้มันก็จะเลือกหลายคอลัมน์พร้อมกันได้ ในที่นี้ผมขอเลือก quantity แล้วก็ price นะครับกด Ctrl ค้างไว้เลือก price คลิกขวา remove column ทีนี้นะครับการ remove column ลักษณะเนี้ยถ้าเราต้องการ remove หลายๆคอลัมน์อาจจะไม่สะดวกนะครับเพราะว่าเราต้องเลือกหลายคอลัมน์มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการ remove other column ผมจะตั้งชื่อ query นี้ว่า remove column นะครับผมไปที่ query ตรงนี้แล้วก็ผมกด F2 ตั้งชื่อว่า remove column enter จากนั้นผมจะ copy query นี้โดยใช้วิธี duplicate นะครับเพื่อให้เกิด query ใหม่แล้วก็ผมตั้งชื่อ query ใหม่ตรงนี้กด F2 ว่าเป็น remove other columnแล้วก็ผมลบสเต็ป remove column ตรงนี้ทิ้งไปก่อนการ remove other column นะครับวิธีการก็คือเราจะเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการอย่างเช่นถ้าผมอยากได้เฉพาะคอลัมน์
product name category แล้วก็ grade โดยที่ผมไม่เอา quantity แล้วก็ price วิธีทำก็คือผมจะเลือกที่ column name แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้เลือก category แล้วก็เลือก grade หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเหมือนเดิมครับเลือกคอลัมน์แรก product name กด shift ค้างไว้แล้วก็ไปเลือก grade คลิกขวาแล้วก็ remove other column mcode ที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดคำสั่ง table select column แล้วก็มันจะระบุชื่อคอลัมน์ที่เราเลือกก็คือ product name category และ grade ทีนี้ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วเราอยากจะสลับคอลัมน์นะครับอย่างเช่นผมจะสลับเอา category ขึ้นไปข้างหน้ามันสามารถทำได้โดยการลากไปทีนี้สังเกตตรงนี้นิดนึงก่อนที่ผมจะลากตอนนี้ apply step มีอยู่2 step นะครับก็คือตรงนี้มี sort แล้วก็มี remove other column ผมจะลองสลับคอลัมน์นะครับเอา category ไปไว้ด้านหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีอีกสเต็ปหนึ่งโผล่ขึ้นมาเป็น reorder ตรงนี้ทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้มันมีสเต็ป reorder ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเราสามารถสลับคอลัมน์ได้โดยที่เราสลับที่ตัว encode เลยผมขอลบ reorder คอลัมน์ตรงนี้ออกไปก่อนเรากลับมาตรงนี้ก่อนนะครับผมจะสลับเอา category ไปไว้ด้านหน้าแล้วก็ตามด้วย product name แล้วก็ grade นะครับวิธีทำผมพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับพิมพ์ตรงนี้เป็น category นะครับแล้วก็ comma product name แล้วก็คอลัมน์นี้ผมลบทิ้งนะครับแล้วก็กด enter จะเห็นว่ามันสลับขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับดังนั้นการใช้ตัว remove other column นะครับถ้าอยากสลับคอลัมน์นะครับให้ไปสลับที่ formula bar ตรงนี้นะครับจะสะดวกกว่าแล้วก็จะลดขั้นตอนด้วยตอนนี้นะครับทั้ง query remove column แล้วก็ remove other column มีหน้าตาเหมือนกันนะครับก็คือ remove other column นะครับที่เปิดอยู่ตอนนี้มี category product name และ grade ส่วน remove other column ก็มีอยู่3คอลัมน์เช่นกันก็คือ product name category และ grade นะครับทีนี้ผมจะลองเพิ่มข้อมูลที่ data table นะครับผม close and load ตัวนี้ออกไปก่อนที่ data table นะครับผมจะเพิ่มคอลัมน์ amount เข้าไปโดยที่คอลัมน์ amount ก็คือจะเป็นผลคูณระหว่าง quantity และ price จากนั้นผมจะกลับเข้าไปที่ Power Query นะครับโดยกด Alternate F12 ที่ Query Remove Column นะครับมันจะเกิดคอลัมน์ใหม่ที่เราสร้างเมื่อสักครู่เพิ่มขึ้นมาคือคอลัมน์ Amount ตรงนี้สาเหตุที่มันเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนเรา Remove Column เรา Remove ที่ชื่อคอลัมน์ Quantity และ Price นะครับเราไม่ได้ remove ชื่อ amount ดังนั้นคอลัมน์ amount ที่เกิดขึ้นมาใหม่มันจึงเข้ามาใน query นี้นะครับในทางกลับกันถ้าเรามาดูที่ remove other column จะเห็นว่าไม่มีคอลัมน์ amount เกิดขึ้นเพราะว่าเราใช้คำสั่ง table select column ตรงนี้ซึ่งมันจะระบุคอลัมน์ที่เราต้องการ3คอลัมน์ซึ่งตรงกันกับตรงนี้ดังนั้นคอลัมน์ amount จึงไม่ถูกรวมเข้ามาใน query นี้นะครับเวลาเราใช้คำสั่ง remove other column หรือว่า remove column ก็ดูนิดนึงนะครับว่าเราต้องการจะรวมคอลัมน์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาใน query ด้วยหรือเปล่าการพิจารณาใช้ remove column หรือว่า remove other column นะครับกรณีถ้าเรามีคอลัมน์ที่ต้องการลบจำนวนไม่เยอะเราใช้การ remove column น่าจะดีกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจำนวนคอลัมน์ที่เราต้องการลบมันมีจำนวนมากการ remove คอลัมน์อาจจะไม่ค่อยเหมาะหรือว่าอาจจะไม่สะดวกนะครับเราน่าจะใช้ remove other column ดีกว่า และก็การอ้างอิงชื่อคอลัมน์นะครับการ remove คอลัมน์จะอ้างอิงชื่อคอลัมน์ที่ถูกลบแต่ว่าการ remove other column จะอ้างอิงชื่อคอลัมน์ที่ถูกเลือกหรือว่าคอลัมน์ที่ยังคงอยู่ใน query ในสเต็ปถัดไปดังนั้นถ้ามันมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาใน Data Source หรือว่าเพิ่มขึ้นมาใน Data Table การใช้ remove column คอลัมน์ที่เพิ่มขึ้นมานั้นจะไม่ถูกรวมเข้ามานะครับแต่ถ้าการใช้ remove other column ถ้ามีคอลัมน์ใหม่เพิ่มเข้ามาใน Data Table มันจะถูกเพิ่มเข้ามาใน Query ได้ด้วยแล้วก็ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งของการใช้ remove other column ก็คือเราสามารถ reorder column นะครับเป็นการจัดลำดับคอลัมน์ใน Query ได้โดยการไปแก้ไขที่ mcode ใน Formula Bar ได้ด้วย ถ้าดูแล้วชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ